같이 기도로 시작하겠습니다. 기도하시겠습니다. ครับจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานครับ 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงบริสุทธิ์เมตตาขอบคุณพระเจ้า 제 가운데 살던 저희를 먼저 불러 구원해 주셔서 자녀 삼아 주심에 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงปกป้องเราและให้เรานั้นเป็นบุตรของพระเจ้า 오늘도 귀한 한 날을 허락해 주셨습니다. และพระเจ้านั้นได้ประทานให้กับเรา 주일을 맞아서 각각 있는 곳에서 말씀으로 함께할 수 있도록 도와주신 주님 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่เรานั้นมีโอกาสมาสามัคคีด้วยกันในวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า 또 오후의 시간 이렇게 모두애로 모두가 함께 참여해 돌봐주심에 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่เรานั้นสามัคคีด้วยกันในช่วงบ่ายนี้ในการสามัคคีธรรมประจำเดือน 이 시간 주시는 말씀으로 또 마음에 새기고 실천하는 삶을 이루게 도와주시옵소서. ขอบพระเจ้าที่ทรงให้พระเจ้าของพระเจ้าในช่วงวันนี้ที่จะอย่างรากเข้าไปสู่จิตใจของเราด้วย 또 나누는 간증 속에서 서로를 알고 또 함께 기도의 제목을 가질 수 있도록 돌봐주시옵소서. และขอพระเจ้าที่ทรงทำให้คำพยานของเรานั้นที่จะรู้จักซึ่งกันและกันมากขึ้นและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันด้วย 모든 시종 주께 의지합니다. เราขอพึ่งพาแต่พระเจ้าเพียงผู้เดียว 거룩하신 주 예수님 이름으로 감사하며 기도드립니다. เราขอบพระคุณและอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน 말씀 같이 보겠습니다. 빌립보서 1장 และเราจะเปิดพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับในฟิลิปปีบทที่1ครับ 빌립보서 1장 27절로 28절 말씀입니다. ในบทที่1นะครับข้อ27ถึง28ครับ 27절 28절 말씀 ในข้อ27และ28นะครับ 함께 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะครับ 오직 너희는 그리스도의ขอเพียงให้พวกท่าน 행하게 생활하라. 이는 내가 너희를 가보나 떠나 있으나 너희가 일심으로 서서 한 뜻으로 복음의 신앙을 위하여 협력하는 것과 아무 일에든지 대적하는 자를 인하여 두려워하지 아니하는 일을 듣고자 함이라. 이것이 저희에게는 멸망의 빈거요 너희에게는 구원의 빈거니 이는 하나님께로부터 난 것이니라. 오늘은 제목을 복음에 합당한 생활이라는 제목으로 잠깐 말씀을 상고해 보려고 합니다. ครับวันนี้เราจะใคร่ควรพระเจ้าของพระเจ้าด้วยกันนะครับในหัวข้อชีวิตที่เหมาะสมกับข่าวประเสริฐนะครับ 구원받은 성도로서 가장 중요하게 여기고 평생을 행해야 될 일이 있습니다. มีสิ่งที่จะต้องทำในคนที่ได้รับความรอดหรือทำให้กระชนนะครับตลอดทั้งชีวิตของเขานะครับ 그 일은 다름이 아닌 영혼을 구원하는 일입니다. งานนั้นไม่ใช่สิ่งอื่นนะครับคือการช่วยจิตทั้งหลายนั้นให้ได้รับความรอดนะครับ 구원받으면 모두가 갖는 마음이기도 합니다. และเมื่อได้รับความรอดแล้วนะครับล้วนอาจจะมีจิตใจที่ยากจนอยู่ก็ได้นะครับ 그런데 이 일은 생각만 가지고서는 될 수 없습니다. แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าเรามีเพียงแค่ความคิดอยู่นะครับ 복음 전할 합당한 생활을 먼저 실천해야 됩니다. ก่อนอื่นนะครับก็จะต้องมีการดำเนินชีวิตที่จะประกาศข่าวประเสริฐก่อนนะครับ 오늘은 복음에 합당한 생활이 무엇인지 한번 같이 상고해 봅니다. แล้ววันนี้จะมาใคร่ควรด้วยกันนะครับในหัวข้อชีวิตที่เหมาะสมนะครับกับข่าวประเสริฐนะครับ 복음에 합당한 생활의 가장 중요한 첫 번째는 내가 구원받아야 됩니다. สิ่งแรกนะครับชีวิตที่สมกับข่าวประเสริฐก็คือสิ่งแรกก็คือฉันต้องได้รับความรอดก่อน 물에 한 사람이 빠져 있습니다. มีคนหนึ่งนะครับกำลังตกน้ำอยู่นะครับ 그 사람 스스로는 나올 수 없는 물에 깊이 빠져 있습니다. คนนั้นนะไม่สามารถที่จะออกมาจากบ่อน้ำได้นะครับโดยตัวเองเพราะน้ำนั้นลึกมากบ่อลึกมาก 그것을 보고 건지러 한 사람이 들어가려고 합니다. และเมื่อเห็นสิ่งนั้นแล้วมีคนหนึ่งครับจะเข้าไปช่วย 근데 그 사람은 수영을 할 줄 모릅니다. แต่คนนั้นก็ว่ายน้ำไม่เป็นครับ 그리고 건강치도 못합니다. และสุขภาพก็ไม่แข็งแรงด้วย 그 사람이 물에 들어가는 순간 그 사람이 건지기 전에 죽습니다.
และคนนั้นนะครับก่อนที่จะได้ช่วยนะครับก็จะตายก่อนนะครับ 물에 빠진 사람을 건지기 위해서도 수영을 잘해야 됩니다. เพื่อที่จะช่วยคนที่ตกน้ำในบ่อน้ำอยู่นะครับก็จะต้องว่ายน้ำเก่งด้วยนะครับ 힘이 있어야 됩니다. 힘이 있어야 됩니다. ต้องมีกำลังด้วยนะครับ 그처럼 많은 잃어진 영혼들이 지옥에 끌려가고 있습니다. และเช่นเดียวกันนะครับมีจิตวิญญาณมากมายนะครับกำลังถูกจูงไปสู่นรกอยู่นะครับ 그들을 건지기 위해서 우리는 힘을 가져야 됩니다. 목사님, 소리 예. 너무 작아요. 소리가 작아요? 네. 예, 소리 방송실에 소리 예. 됐습니까? 네, 지금은 잘 들립니다. 예, 알겠습니다. 그래서 영혼을 구원하는 일은 먼저 내가 구원받아야지 할 수 있는 일입니다. คือการที่จะช่วยคนอื่นให้ได้รับความรอดนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะต้องได้รับความรอดก่อนนะครับถึงจะช่วยคนอื่นให้ได้รับความรอดได้ 구원받고 말씀을 통해서 항상 온전한 삶을 살아가야 됩니다. เมื่อได้รับความรอดแล้วก็จะต้องดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนะครับโดยตามหลักพระวจนะของพระเจ้าหรือตามหลักพระคัมภีร์นะครับ 복음에 합당한 생활 두 번째는 생활 속에서 경건하고 거룩한 빛된 삶을 살아야 됩니다. และชีวิตนะครับที่สมกับความประเสริฐก็คือสิ่งที่สองก็คือต้องมีการดำเนินชีวิตที่เป็นแสงสว่างชีวิตที่บริสุทธิ์และชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้านะครับ 구원받았다 하면서 제약된 삶을 살고 있다면 전도할 수 없습니다. ถึงแม้ว่าได้รับความรอดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปก็ไม่สามารถที่จะประกาศข่าวประเสริฐได้ครับ 모든 사람에게 좋게 여기는 삶이 되어야 됩니다. ก็จะต้องเป็นชีวิตที่ได้รับการยอมรับหรือที่ไม่เป็นสะดุดของทุกคนนะครับ 그래서 구원받기 전에 가졌던 여러 생활 습관들을 바꿔야 됩니다. ดังนั้นจะต้องเปลี่ยนนิสัยนะครับหลายอย่างในชีวิตของเราคือชีวิตก่อนที่ได้รับความรอดนะครับ 그리고 말씀을 통해서 구원받은 그리스도인으로서 어떻게 살아야 되는지를 배우고 실천해야 됩니다. และหลังจากนั้นก็จะต้องศึกษาและเรียนนะครับว่าการดำเนินชีวิตในฐานะคริสเตียนนั้นจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ 에베소서 4장 22절 24절 말씀입니다. ในเอเฟซัสบทที่4นะครับ 4장 22절 24절 ในข้อ 함께 22ถึง24นะครับ 예, 함께 읽겠습니다. ครับแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะครับ 너희는 유혹의 욕심을 따라 썩어져가는 구습을 좇는 옛사람을 벗어버리고 오직 심령으로 새롭게 되어 하나님을 따라 의와 진리의 거룩함으로 지으심을 받은 새 사람을 입으라. บริสุทธิ์อย่างแท้จริง 자, 제약된 삶이 있다면 버려야 됩니다. และถ้าเกิดว่าเรายังมีนิสัยหรือตัวเก่านะครับเราก็ต้องทิ้งนะครับ 구원받은 그리스도인으로서 합당한 삶을 살아야 됩니다. และเราจะต้องดำเนินชีวิตให้เหมาะสมหรือคู่ควรกับเรานั้นที่ได้รับความรอดนะครับ 합당한 삶은 경건과 거룩의 삶입니다. ชีวิตที่เหมาะสมหรือสมควรถูกต้องก็คือชีวิตที่บริสุทธิ์และยำเกรงนะครับ 말씀을 통해서 배운 삶을 실천하는 것입니다. คือการที่เราดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าครับ 빌립보서 4장 9절 말씀입니다. ในฟิลิปปีบทที่4ข้อ9ครับ 4장 9절 บทที่4ข้อ9ครับ 예, 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะครับและพวกท่าน 너희는 จง 내게 배우고 받고 듣고 본 바를 행하라. 그리하면 평강의 하나님이 너희와 함께 계시리라. จะสถิตกับพวกท่าน 잘 살기 위해서는 들은 말씀을 실천하는 것이 되어야 됩니다. และถ้าเกิดว่าเราจะมีชีวิตที่ดีนะครับเราจะต้องเรียนรู้ในพระวจนะของพระเจ้านะครับและปฏิบัติตาม 말씀은 말씀대로 생활은 생활대로 따로따로의 삶이 되서는 안 됩니다. คือเราจะดำเนินชีวิตแบบนี้ไม่ได้นะครับว่าชีวิตของเราก็คือชีวิตของเราพระวจนะของพระเจ้าก็คือชีวิตก็คือพระวจนะของพระเจ้าแยกแยะแบบนี้ไม่ได้นะครับ
말씀에 일치되는 삶을 살아야지 잘 살 수 있습니다. การที่จะมีชีวิตที่ดีก็คือการที่เรานั้นมีการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้านะครับ 항상 내 삶을 살펴서 깨끗한 삶이 되도록 늘 가꿔야 됩니다. และเรานั้นจะต้องเปลี่ยนชีวิตของเรานั้นมีการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์อยู่เสมอนะครับ 또 세 번째는 몸된 교회 안에 한 마음과 한 뜻으로 협력해야 됩니다. และสิ่งที่สามก็คือเรานั้นจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับในพระกายของพระเยซูคริสต์หรือว่าในคริสตจักรเสมอนะครับ 빌립보서 1장 27절 ในฟิลิปปีบทที่1นะครับข้อ27ครับ 27절 말씀을 다시 한번 읽겠습니다. ในข้อ27นะครับเราจะอ่านด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ 오직 너희는 그리스도의 복음에 합당하게 생활하라. 이는 내가 너희를 가보나 떠나 있으나 너희가 일심으로 서서 한 뜻으로 복음의 신앙을 위하여 협력하는 것과 ท่านว่าท่านยืนหยัดมั่นคงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และรวมสู้กันด้วยจิตใจน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อความเชื่อที่มาจากข่าวประเสริฐ 한 마음 한 뜻이 돼야지 복음이 전해질 수 있습니다. จะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและจิตใจนั้นจะเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับถึงจะประกาศข่าวประเสริฐได้ 초대교회 성도들은 함께 했습니다. และในคริสตจักรเริ่มต้นนะครับในเริ่มต้นนะครับก็คำมิกระชนหรือผู้เชื่อนะครับก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ 날마다 마음을 같이 해서 모이기를 힘썼습니다. และทุกๆวันนะครับก็ขมักเขม้นในการสามัคคีธรรมนะครับและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน 그리고 함께 나누었습니다. และแบ่งปันซึ่งกันและกันครับ 하나님을 늘 찬양했습니다. และได้สรรเสริญพระเจ้าครับ 주변에 많은 사람들이 이를 보고 부러워할 수밖에 없는 모습입니다. เป็นลักษณะที่คนรอบข้างเห็นแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่อิจฉาเลยนะครับ 함께 하고 싶어하는 마음을 갖고 함께 참여하게 됐습니다. และทำให้มีจิตใจที่อยากจะเป็นหนึ่งหรือดำเนินอยู่ด้วยกันนะครับ ดังนั้นจึงทำให้เขานั้นมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ 전도의 기회를 가질 수 있었습니다. ทำให้โอกาสในการประกาศวจนะนั้นถูกเปิดออกครับ 날마다 구원받는 역사가 나타났습니다. และในทุกๆวันนะครับก็มีการงานในเรื่องความรอดเกิดขึ้นเสมอครับ 사도행전 2장 말씀입니다. ในกิจการบทที่2ครับ 사도행전 2장 กิจการบทที่2ครับ 46절로 47절 말씀입니다. ในข้อ46ถึง47ครับ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะครับ ทุกๆวันพวกเขาที่ 날마다 마음을 같이하여 성전에 모이기를 힘쓰고 집에서 떡을 떼며 기쁨과 순전한 마음으로 음식을 먹고 하나님을 찬미하며 또 온 백성에게 칭송을 받으니 주께서 구원받는 사람을 องค์พระผู้เป็นเจ้า 날마다 ทุกคน 더하게 ได้รับรอดเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกๆวัน 함께하는 시간은 참 중요합니다. ช่วงเวลาที่เรานั้นจะอยู่ร่วมกันหรือสามัคคีธรรมร่วมกันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ 지금 이 모두의 시간에 참여하는 것도 함께하는 시간의 일환입니다. ในการสามัคคีธรรมด้วยกันในวันในการสามัคคีธรรมประจำเดือนนี้นะครับก็เป็นเวลาที่เรานั้นกำลังใช้ด้วยกันอยู่นะครับ 이 시간 말씀을 함께 듣게 됩니다. และได้ฟังพระเจ้าของพระเจ้าร่วมกันในเวลานี้นะครับ 같은 믿음을 갖고 살아가게 됩니다. มีความเชื่อเดียวกันในการดำเนินชีวิต 또 이 시간 서로 간증을 통해서 서로의 삶을 살피게 됩니다. และผ่านคำพยานของช่วงนี้นะครับ เราก็จะรู้จากชีวิตของซึ่งกันและกันนะครับ 또 기도의 제목도 함께 나누며 함께 기도하게 됩니다. และแบ่งปันหัวข้อการอธิษฐานและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะครับ 주 안에서 하나 될 수 있습니다. สามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ครับ 힘을 얻고 주의 복음을 전하는데 힘쓸 수 있습니다. ได้รับกำลังและประกาศข่าวประเสริฐและสามารถที่จะใช้กำลังในการประกาศข่าวประเสริฐได้ครับ 태국 각 지역에 또 계획하고 있는 집회 우리가 또 관심을 갖고 기도해야 됩니다. และเรานั้นก็จะต้องใส่ใจหัวข้อการอธิษฐานและการประกาศข่าวประเสริฐสัมมนาในทั่วประเทศแต่ประเทศไทยนะครับและก็อธิษฐานเผื่อร่วมกันนะครับ 이 또한 함께하는 시간이 되는 겁니다.
และก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรานั้นจะมีโอกาสใช้เวลาด้วยกันนะครับ 또 한국 후원교회와 모두의 이 시간을 갖는 것도 함께하는 시간입니다. ก็เป็นช่วงเวลานะครับที่โบสถ์ที่ช่วยเหลือประเทศไทยนะครับจะใช้เวลาร่วมกันอยู่ด้วยนะครับ 함께하는 시간 속에서 주님 또 함께하셔서 역사해 주십니다. และในช่วงเวลาที่เรานั้นใช้เวลาด้วยกันนะครับและอยู่ร่วมสามารถทำด้วยกันนะครับพระเจ้าก็ทรงทำงานครับ 모이기를 힘쓰는 것은 그렇듯 중요한 일입니다. เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่เรานั้นจะพยายามสามารถที่ทำด้วยกันมากขึ้นนะครับ 또 복음에 합당한 생활은 두려워하지 말아야 됩니다. และการดำเนินชีวิตในความเชื่อหรือการดำเนินชีวิตที่สมกับการได้รับความรอดโดยข่าวประเสริฐนะครับก็คือจะไม่ต้องกลัวนะครับหรือกังวลครับ 빌립보서 1장 28절 말씀입니다. ในฟิลิปปีบทที่1ครับ 1장 28절 ในฟิลิปปีนะครับบทที่1ข้อ28ครับ 네, 같이 읽겠습니다. และเราจะอ่านด้วยกันนะครับและท่านไม่ 이래든지 대적하는 자를 인하여 두려워하지 아니하는 이 일을 듣고자 합니다. 이것이 저에게는 멸망의 빈거요 너에게는 구원의 빈거니 이는 하나님께로부터 난 것이니라. 하나님은 두려워하는 거 바라지 않습니다. พระเจ้าไม่ต้องการที่เรานั้นไม่อยากให้เรานั้นเกรงกลัวนะครับ 두려워하지 말고 담대하게 복음을 전할 것을 우리에게 말씀하십니다. และกำลังพูดกับเราอยู่นะครับว่าอย่าเกรงกลัวจงประกาศข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญและมั่นใจนะครับ 올바른 믿음을 가졌다면 두려워하지 않습니다. ถ้าเกิดว่าเรามีความเชื่อที่ถูกต้องแล้วเราก็จะไม่เกรงกลัวนะครับ 담대하게 주의 복음을 전할 수 있습니다. สามารถที่จะประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมีกำลังและเข้มแข็งนะครับโดยกล้าหาญครับ 우리가 있는 곳에서 두려움 없이 담대히 복음을 전해야 됩니다. และเรานั้นจะต้องประกาศข่าวประเสริฐด้วยความกล้าหาญนะครับด้วยความไม่เกรงกลัวในสถานที่ที่เรานั้นอาศัยอยู่นะครับ 하나님이 우리 모두에게 명하신 일이기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าเป็นงานที่พระเจ้านั้นทรงสั่งกับเราไว้ทุกคนนะครับ 이사야 40장입니다. ในอิสยาห์บทที่40ครับ 이사야 40장 9절 말씀입니다. อิสยาห์บทที่ 40장 9절 이사야 40장 9절 อิสยาห์บทที่40ข้อ9ครับ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะครับ 아름다운 소식을 시온에 전하는 자여 너는 높은 산에 오르라. 아름다운 소식을 예루살렘에 전하는 자여 너는 힘써 소리를 높이라. 두려워 말고 소리를 높여 유다 성읍들에 이르기를 너희 하나님을 보라 하라. 여기 아름다운 소식을 시온하는 자여 너희는 높은 산에 오르라 말씀하십니다. ตรงนี้ก็ได้เขียนไว้นะครับว่าเจ้าจงขึ้นไปบนภูเขาสูงโอซิโอนเอ๋ยผู้นำข่าวดีนะครับ 많은 사람들이 들을 수 있는 곳에 있어야 됩니다. และเราจะต้องอยู่ในสถานที่ที่คนมากมายสามารถที่จะได้ฟังได้นะครับ 많은 사람이 들을 수 있도록 소리를 내야 됩니다. และเรานั้นจะต้องเปล่งเสียงออกไปนะครับเพื่อที่จะให้คนมากมายนั้นได้ยินเสียงนะครับ 이를 위해서 두려워하지 말아야 됩니다. อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่ากลัวนะครับ 너는 힘써 소리를 높이라. ว่าจงพยายามจงเปล่งเสียงด้วยเต็มกำลังของเจ้านะครับ 두려워 말고 소리를 높여 유다 성읍들에 이르기를 너희 하나님을 보라 하라. แล้วก็ได้เขียนไว้นะครับว่าจงเปล่งเสียงของเจ้าด้วยเต็มกำลังนะครับ 우리 모두가 힘써야 될 일입니다. เป็นงานที่เราทุกคนนั้นจะต้องพยายามทำกันนะครับ 힘써 소리를 높여 두려워 말고 외칠 때 많은 이뤄진 영혼들 구원받을 수 있습니다. และเมื่อเราพยายามที่จะเปล่งเสียงออกไปนะครับและจงเปล่งเสียงด้วยเต็มกำลังของเรานะครับก็สามารถที่จะมีคนมากมายนะครับที่จะได้ความรอดได้ครับ 우리가 입을 열어 복음을 전하지 않으면 영혼은 죽어갑니다. ถ้าเกิดว่าเราไม่อ้าปากและประกาศข่าวประเสริฐนะครับจิตอย่างนั้นก็กำลังจะไปสู่ความตายอยู่นะครับ 그들은 소리를 듣지 못해서 하나님을 알 만한 기회를 갖지 못하게 됩니다. เพราะพวกเขานั้นไม่ได้ฟังเสียงหรือไม่ได้ยินเสียงแล้วไม่มีโอกาสที่จะได้รู้จักพระเจ้านะครับ 가족들이 구원받지 못하는 이유는 내 입이 열리지 않아서 그렇습니다.
เหตุผลที่ครอบครัวของเราไม่ได้รับคำรอดคือเพราะว่านั้นไม่พูดออกไปหรือไม่เปล่งเสียงออกไปนะครับ 가까이 있는 이웃이 구원받지 못하는 것은 내가 입을 열지 않아서 그렇습니다. เหตุผลที่คนรอบข้างเราไม่ได้รับคำรอดก็คือเพราะว่าเรานั้นไม่อ้าปากของเราออกไปนะครับ 두려워 말고 힘써 소리를 높여야 됩니다. และเรานั้นจะต้องไม่กลัวและจะต้องพยายามเปล่งเสียงออกไปนะครับ 복음 전하는 일은 우리 모두에게 주시는 사명입니다. การประกาศข่าวประเสริฐคือรางวัลที่พระเจ้านั้นให้กับเราทุกคนนะครับ 이 복음 전할 사명을 다하기 위해서 먼저 우리가 복음에 합당한 생활을 해야 됩니다. และก่อนที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐนั้นนะครับ เรานั้นจะต้องมีชีวิตที่สมกับข่าวประเสริฐด้วยนะครับ 합당한 생활의 첫 번째는 내가 구원받아야 됩니다. ชีวิตที่เหมาะสมหรือสมควรในการประกาศข่าวประเสริฐก็คือฉันต้องได้รับความรอดก่อน 또 두 번째는 늘 생활 속에서 경건하고 거룩한 빛된 삶을 살아야 됩니다. สิ่งที่สองคือการที่เรานั้นจะฝึกตนในพระเจ้าอยู่เสมอและมีการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับ 또 세 번째는 몸된 교회 안에 한 마음과 한 뜻으로 협력해야 됩니다. และสิ่งที่สามนะครับเราจะต้องอยู่ในคริสตจักรสมัครธรรมด้วยกันในคริสตจักรเสมอนะครับและเป็นหนึ่งในคริสตจักรและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ 네 번째는 두려워 말고 외쳐 전해야 합니다. และสิ่งที่สี่นะครับไม่ต้องเกรงกลัวและประกาศออกไปนะครับด้วยความกล้าหาญและ 우리가 살고 있는 시대는 마지막 때라고 말합니다. เราพูดกันว่าในยุคของเรานะครับคือยุคสุดท้ายครับ 복음 전할 사명을 다할 수 있는 마지막 때를 우리가 살고 있습니다. และเรากำลังดำเนินชีวิตในยุคสุดท้ายนะครับที่เรานั้นจะประกาศข่าวประเสริฐนะครับ 미루지 말고 힘써 우리에게 맡긴 사명을 다하는 우리 형제자매님들 됐으면 좋겠습니다. ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับที่จะทำหน้าที่ของตัวเองนะครับในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับ